โอ้วันนี้นะคะเรามาเจอกับของเล่นนะคะนี่ค่ะมีทั้งรถนะคะแล้วก็มีสัตว์ต่างๆเลยค่ะนี่ม้าลายนี่ค่ะดูฮักยักษ์เขียวของเรานี่ค่ะหมูสีฟ้าแล้วมีอะไรอีกคะน้องๆหมูสีชมพูม้าสีเขียวค่ะแล้วก็ช้างแมมมอสใช่ค่ะควายสีชมพูพี่ควายสีส้มพี่ควายสีเขียวพี่ควายสีดำ2 ตัวเลยเราเอาของเล่นออกมาดูนะคะพี่วัวนี่เลยค่ะก็อดซิลล่าพี่ไดโนเสาร์พี่ช้างสีส้มพี่ไดโนเสาร์ทีเล็กนี่มีเสียงด้วยไดโนเสาร์ทีเล็กของเรานี่ค่ะโอ้เยอะมากเลยค่ะติดตามกันด้วยนะคะนี่เดี๋ยวเราจะมาเล่นของเล่นกันนะคะทางนู้นก็มีค่ะนี่แล้วก็อยู่ในกล่องด้วยค่ะนี่เดี๋ยวเรามาตัดช้างแมมมอสก่อน